ตอนนี้อยู่หาดปากน้ำชุมพรเล่นน้ำแล้วเห็นแล้วอยากแต่พุดอยากนั่งกันนั่งซุ่มเขาซุ่มออกนี่อันนี้ปรับโฟกัสที่จริงเขาเห็นตรงนี้ก็ได้ปรับโฟกัสมองเดียวอันเดียวกันโอ้น้ำขึ้นปะนี่เห็นปะน้ำมันขึ้นเห็นยี่บ่น่ะข้าเจ้ายังปลาหำเหล็ดเลยเออนะโอ้จะคล้องพึ่งได้ใส่ส่งได้3 มือนี่คือโม่แล้ววะเออใส่ส่งในอ๋อโอ้เห็นหำเลยเอาลง YouTube นี่ YouTube เซ็นเซอร์หำด้วยนี่ได้ใส่เสื้อสีสดมูค่อยเหลียวเห็นเดี๋ยวลบไปไกลนะไม่ได้เรียนแล้วหาถ่ายรูปพุ่มสิเลนกันเล่นจะถ่ายรูปมาแม่มาได้บ่น่ะก้อนหินบ่เมื่อกี้ขึ้นเมื่อกี้อยู่ทางเขามันซีอยู่ตรงนั้นมันเลิกแล้วก็เคยเล่นอยู่นี่อาทิตย์ก่อนยังพามาอยู่นี่ยังอ๋อเปลือกหอยเป็นหอยตายน่าจะบ่ทันตายเดี๋ยวว่าได้สิเอากลับไปนำ
ก็คือเกาะมัดปะทนนะฮะสบายเนอะมึงน้ำห้อนปะลูกน้ำเย็นปะมาแล้วกูเล่นน้ำเหมือนกันได้เลยยังเอากล้องไปเก็บแล้วสิเลนบ่เอาจะเล่นกับเลนหุ่นไปเล่นกับบักคินตายก็แง่บออกแล้วโมเมนต์กล้องอยู่ใส่ลูกเอาไปไว้หรอปะจะสิถ่ายรูปเล่นเลยเล่นนะเล่นเลยเดี๋ยวเสียกล่องมาหาถ่ายรูปคนเล่นน้ำเด็กก็มากินเนี่ยแลนพาเลย ลากมันลงลงมาอย่างเนาะไม่อย่างซิเลนน้ำบ่แล้วอีหยังอยู่ในกระเป๋าเนี่ย ทุกอย่างโทรศัพท์ก็ น้ำขนมมันสิปิวป่ะน่ะเด้เอายังทับไปบ่
ปล่อยพากันลงทะเลไปกัน